So originally Eknath asked me to give a blessing about the meaning of changing lineage. นะครับจริงๆแล้วครับคุณเอกนัทเนี่ยขอให้ผมบรรยายเกี่ยวกับเรื่องความหมายการเปลี่ยนสายเลือด Then one day before he said, "No, I want you to talk about Father's life." พอ1 วันก่อนนั้นเขาเปลี่ยนแล้วเนื้อหาที่ผมจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องประวัติของคุณพ่อ Preparing for this lecture, then now this lecture. นะครับเปลี่ยนหัวข้อการบรรยายทันที That's like a changing of boat, changing between boats in the middle of a river, trying to change a นะครับ boat. เหมือนกับการกระโดดนะครับข้ามเรือกลางน้ำที่มันกำลังไหลอยู่ But again, I realized more for me to prepare for this blessing in October 14. นะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกับการเตรียมตัวเตรียมใจผมด้วยสำหรับการเข้าสู่รับพรในวันที่ 14 ที่จะถึง When we study Father's life, the purpose is not to gain the knowledge or date, the fact, and figure Father was born 1920, 1935, 1945, all those dates. No, that's not the purpose. จริงๆแล้วการศึกษาคุณพ่อนั้นไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลวันที่จำได้ทุกอย่างในวันเวลาเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เรื่องเหล่านั้น We study Father's life to study Father's sacrifice. เราศึกษาชีวิตคุณพ่อหัวใจสำคัญคือการเสียสละของคุณพ่อ And to come closer to Father. แล้วก็การที่เราจะสามารถใกล้ชิด And when we study Father's sacrifice, then it can change our life also. แต่เมื่อเราได้เห็นถึงการเสียสละของพ่อแล้วมันทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ด้วยเช่นกัน So this is a preparation for this blessing. You're supposed to make a new commitment. It means a new sacrifice, a new level of sacrifice. ผมมือต้อนรับท่านครับ ยอมรับนะครับนี่คือช่วงเวลาที่เราจะต้องทำในช่วงก่อนหน้าเรารับพรนี่คือการเตรียมหัวใจของเราที่จะมีพันธสัญญาใหม่อย่างน้อย1 อย่างในชีวิตเราจากนี้คือการเริ่มต้นใหม่ So your commitment พันธสัญญาของเรา is your level of sacrifice. วัดกันตรงที่เราได้เสียสละอุทิศตัวมากแค่ไหนครับ How deep is your commitment? ว่าพันธสัญญาของเราลึกซึ้งแค่ไหน How means how deep is your sacrifice? What will you sacrifice? เราเสียสละมากแค่ไหนถามง่ายๆเราจะเสียสละกันมากแค่ไหน The answer should be everything, anything. คำตอบคือว่าเสียสละได้ทุกสิ่งทุกอย่าง I'll sacrifice my well-being, my finances, the easy life that I have, even being with the loved ones. I'll sacrifice anything. ผมพร้อมที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างความสะดวกสบายพื้นฐานทางเศรษฐกิจชีวิตครอบครัวความสุขสบายแค่ทุกสิ่งทุกอย่าง So when you also study the history of restoration, the purpose is not just who, what, the when, the where, or why, but to understand God's sacrifice. เวลาที่เราศึกษาบทแผนการของพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่จำได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรแต่หมายถึงเราต้องเข้าถึงว่าพระเจ้าได้เสียสละให้กับเรามากแค่ How ไหน many times the frustrated and must start again the providence of restoration. ว่ามันต้องผ่านเส้นทางของการต่อสู้ดิ้นรนความยากลำบากเพียงใด So in preparation for the blessing, ในการเตรียมเพื่อจะรับพรในครั้งนี้ study Father's life, study the history of restoration. ในการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตของคุณพ่อให้เราศึกษาเกี่ยวกับแผนการของพระเจ้า And when you take that the small cup of wine, holy wine, แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราจะมาถึงเมื่อเราได้รับแก้วไวน์นี้เล็ก you should see in that small cup, you should see Father's sacrificial life. ๆเมื่อเรามองเข้าไปในนะครับไวน์ที่เราได้รับเราจะต้องเห็นถึงการเสียสละมากมายในชีวิตของพ่อ You take that, you become part of Father's sacrificial life, becomes a part of you. และเมื่อเราดื่มมันลงไปหมายถึงเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการเสียสละทั้งชีวิตของพ่อแม่ And then you know the history of restoration. In that small cup of wine is the history of restoration. ในแก้วนั้นขอเราได้มองเห็นถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานสำหรับการแก้ไขจนทั้งวันนี้ได้เกิดขึ้น And that history of restoration, that history of sacrifice, becomes a part of your blood, part of your life. และเพื่อให้ประวัติศาสตร์ในการแก้ไขอันยาวนานทั้งหมดนั้นได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา And then we recommit with the father and the mother together. แล้วเราก็จะได้เชื่อมต่อกับพ่อแม่ที่แท้จริงนั้นอีกครั้งได้ When you look at the leaders, oftentimes you can see, not clearly, you don't see clearly their sacrificial life.
เมื่อที่ผ่านมาเราอาจจะมองผู้นำของเรารุ่นพี่ของเราอาจจะมองไม่ถึงการเสียสละของท่านเหล่านั้นอย่างชัดเจ You น may easily see, oh, they drive nice car, they have nice clothes, oh, they live in the headquarters. But you have to also look for the sacrificial part of their life. You won't see that first. Cain eyes are first, then Abel eyes come. So you have to use your able eyes to look, because they won't talk about it. That's their offering to God. But you have to look, especially the key leaders that surround the apostle closely. You can see more clearly their sacrifice. And you need to share that with other members. That's so important. เพราะนี่นะครับบางทีเราอาจจะมองเห็นผู้นำของเรานะครับอาจจะมีชีวิตที่สะดวกสบายที่เราเห็นแต่เพียงภายนอกนั้นอยากบอกว่าโดยธรรมชาติสุขสบายเรามักที่จะมองด้วยสายตาของใครแต่อยากให้เรานั้นใช้สายตาของอาเบลในการมองให้เห็นถึงการสุดที่ตัวการเสียสละและความยากลำบากที่ไม่มีใครจะมาพูดให้เราฟังและเช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นสิ่งนั้นขอให้เราเนี่ยช่วยถ่ายทอดแม้กระทั่งให้กับบรรดาพี่น้องของเราด้วย We were standing in the lobby, just leaving the hotel, coming here to Sunday service. I asked our Japanese sister, why Japanese people sacrifice so much? ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับที่ล็อบบี้โรงแรมที่มาถึงที่นี่ผมได้ถามพี่น้องในญี่ปุ่นว่าทำไมมิชชันนารีญี่ปุ่นจึงได้คิดตัวได้เสียสละได้มากแบบนี้ Some people said, oh, because World War II. หลายคนบอกว่าเพราะว่าสงครามโลกที่2ไงเลยต้องมาทำงานหนักอย่างนี้ And also, well, maybe because the history of Japan is so much dominates and misused, and so many people like that. หรือประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาญี่ปุ่นนั้นได้ไปครอบงำครอบครองสร้างความยากลำบากให้ผู้คนทั้งหลายในเอเชีย Maybe. อาจจะ But I'm thinking something deeper. แต่ผมได้มองลึกไปกว่านั้นครับ That the sacrificial spirit. Father says the central core, the central line, the alignment between God and human beings is the Father and the Son. ก็คือนะครับแกนแนวดิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าเป็นพ่อแม่กับลูก Filial piety. สิ่งนั้นก็คือการกตัญญูรู้ God's sacrifice is unquestioned. He's the parent. That's not questioned. But the father-son relationship depends on the filial piety of the son, not on the sacrifice of the father. นะครับและความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกนั้นไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยพ่อแม่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับลูกนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสงสัยแต่มันอยู่ที่ว่าลูกจะทำยังไงกับ So พ่อ I แม่ think ต่าง in Japan, the culture, I don't know, I'm not married to Japanese, but I think the love of a family, the love of the parents, the love of their king means I must sacrifice. They don't distinguish between the two. I think so. นะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าในวัฒนธรรมและประเพณีวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นก็คือโดยนะครับเพื่อตอบแทนผู้นำประเทศตอบแทนผู้นำของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เราต้องอุทิศตัวเสียสละต้องกตัญญูนั่นคือสิ่ง So at the end of World War II, when General Douglas MacArthur came and they made restructuring in Japan, the constitution and the voting system and things like that. The one thing he wouldn't change, because he studied Japan, read many, many books about Japan, the one thing he would not change, must keep king. และหลังจากสงครามโลกที่2สิ้นลงนะครับนายพลดักลัสแมคอาร์เธอร์นั้นได้เข้าไปมีส่วนในการจัดระเบียบการปกครองต่างๆเข้ามาในญี่ปุ่นแต่สิ่งนี้เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือเขาต้องรักษาสถาบันกษัตริย์ I think if MacArthur took the king away, then Japanese not so sacrificial. My feeling like that. ถ้าเกิดว่านะครับได้นะครับยุติระบบตรงนี้ชาวญี่ปุ่นจะเป็นยังไง Anyway, so we have this blessing coming, October 14. วันที่14 ตุลาพระพรพระ Again, เจ้าจะมา study Father's life, study the sacrifice of God in the history of restoration, study the sacrificial life of your leaders. อยากให้พี่น้องใช้เวลาจากนี้ในการศึกษาชีวิตของพ่อต้องทวนอีกครั้งหนึ่งการทำงานของพระเจ้าและแม้กระทั่งประวัติศาสตร์การทำงานกับผู้นำเราในประเทศ And ไทย recommit yourself และขอให้ to this ตั้งปฏิ level ญาณ of sacrifice. ที่จะอุทิศตัวเสียสละให้มากขึ้น Okay? Okay. Yes? Yes. Then a great, great future for Thailand and Philippines and Japan, India and all the countries. Thank you so much.